สวัสดีครับที่เห็นเป็นกล้องอีกรุ่นหนึ่งของ Hikvision นะครับเป็น Hikvision Dashcam D1 Pro นะครับความละเอียด 1440p ซึ่งเป็นกล้องความละเอียด 2K นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากถือว่าคุ้มมากนะครับราคาพันนิดๆได้ความละเอียดขนาด 2K แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีพอสมควรนะแล้วก็มีแฟลชเซลล์บ่อยๆนะครับมาพร้อมกับคลื่นความถี่ Wi-Fi 2.4 นะครับแล้วก็ความจุสามารถที่จะรองรับ Memory ได้256 กิกนะครับมี G Sensor ในตัวถือว่าคนนิยมใช้แบบนี้เพราะว่าตอนนี้เขาสามารถที่จะติดหน้ารถได้เลยติดบริเวณกระจกรถทนความร้อนนะครับออกแบบมาให้ตากแดดได้เลยสบายๆนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือไม่กินพื้นที่ด้วยนะเราสามารถติดกระจกหน้ารถได้เลยนะครับกล้องตัวนี้สามารถลูปเรคคอร์ดได้ก็คือวนทับไฟล์เก่านะครับไฟล์ใหม่ก็จะถูกบันทึกไปเรื่อยๆโดยที่ไม่สะดุดเลยนะครับของเก่าจะถูกแทนที่เองนะครับตัวนี้สามารถมี parking sensor ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะต้องใช้อุปกรณ์หรือเปล่านะครับหรือว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อปกติได้เลยมีแบตในตัวไหมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับตัวนี้เป็น Hikvision Dashcam นะครับโมเดลก็ลงท้ายด้วย D1 Pro นะครับเป็นรุ่น Pro นะเขามีวางขาย2รุ่นมีรุ่นธรรมดาซึ่งเป็น Full HD แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น 2K นะครับอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าโดดเด่นแล้วก็อาจจะมีประโยชน์ก็คือกล้องสามารถหมุนได้360องศานะครับก็คือหมุนไปส่องด้านหน้าก็ได้หมุนกลับมาส่องในห้องโดยสารก็ได้นะครับอาจจะมีประโยชน์กรณีที่เราไม่อยู่นะบันทึกภาพเหตุการณ์ในห้องโดยสารเอาไว้ได้นะครับส่วนประกอบภายในกล่องนะครับก็จะมีอยู่2กล่องเล็กมาแบบนี้กล่องแรกก็จะเป็นในส่วนของสายครับจะมีสายแล้วก็ตัวหัวชาร์จมาให้เดี๋ยวผมแกะให้ชมคร่าวๆก่อนแล้วก็มาไล่เรียงอีกทีหนึ่งนะครับในกล่องจะมีกล้องมาให้แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนี่คือในกล่องทั้งหมดนะครับส่วนแรกตัวกล้องก็จะเล็กๆเป็นกล้องโมเดลที่แปะกับกระจกนะครับกล้องชนิดนี้ปกติเราก็จะใช้แผ่นสูญญากาศแปะกับกระจกไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็แกะกาว2หน้าของกล้องแปะลงไปแบบนี้เพื่อที่จะให้สามารถลอกออกจากฟิล์มได้ง่ายๆแล้วก็ลอกแผ่นสูญญากาศนี้ทิ้งไปเลยนะครับทำให้ฟิล์มของเราไม่เสียหายนะครับบริเวณนี้จะเป็นกาว2หน้า 3M กล้องตัวไม่ใหญ่มากดูมือผมเทียบกับมือผมแล้วตัวเล็กๆเองนะครับมียี่ห้อ Hikvision กล้องเลนส์ค่อนข้างใหญ่แล้วดูหนักแน่นดีด้วยวัสดุดีนะครับด้านนี้จะมี USB ซึ่งเป็นพอร์ตมินิ USB นะครับใส่ TF card ได้256กิกสูงสุดนะครับมีเขียนว่า Hikvision แล้วก็เขียนว่าตรงนี้เป็นไมโครโฟนในห้องโดยสารแล้วมีไฟด้วยด้านนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับสามารถที่จะกดเปิดปิดตรงนี้ได้ด้านบนจะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับเป็นจิ้มนะสามารถใช้เข็มจิ้มซิมจิ้มตรงนี้ได้นะครับผมลองกดเปิดค้างไว้ดูว่ามีแบตหรือเปล่าเป็นกล้องที่เข้าใจว่าไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับซึ่งปกติแล้วกล้องหน้ารถเขาจะไม่ใส่แบตเตอรี่มาให้อยู่แล้วเขาจะใส่เป็นคาปาซิเตอร์นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นมาเองตอนที่เราเปิดกุญแจหรือเปิดสวิตช์นะครับมีไฟเลี้ยงกล้องก็จะตื่นขึ้นมาเองอยู่แล้วกล้อง Hikvision Dashcam รุ่น D1 Pro นะครับใช้ไฟ5โวลต์2แอมป์ก็มาตรฐานทั่วไป Made in China นะครับซึ่งสินค้าดูดีมากสวยแล้วก็เหมือนจะติดตั้งง่ายนะครับกล้องสามารถหมุนได้แบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณติดเอาไว้นะครับติดเอาไว้ Hikvision ติดไว้แบบนี้คุณสามารถหมุนกลับมาหาคนที่อยู่ในห้องโดยสารได้นะครับแล้วก็สามารถหมุนกลับไปด้านนอกได้รู้สึกโอเคมากๆเลยในกล่องจะมีสายมาให้เป็นสาย USB-A to mini USB นะครับตัวนี้ปกติแล้วสายขนาดนี้จะยาว3เมตรนะครับสามารถที่จะเดินจากบริเวณคอนโซลหน้าที่เสียบที่จุดบุหรี่ไปยังในส่วนของด้านบนได้ผ่านขอบกระจกนะครับขอบเสากระจกหน้าสบายๆตัวอะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์ที่ให้มาก็จะมี2พอร์ตนะครับเป็น 2.1 แอมป์แล้วก็1แอมป์ปกติกล้องตัวนี้กินไฟ2แอมป์นะครับคุณก็เสียบพอร์ตด้านล่างนะตัวนี้แล้วก็ด้านบนก็เอาไปชาร์จอย่างอื่นก็ได้ในการเริ่มต้นใช้งานกล้องนะครับอันดับแรกก็ติดตั้ง Memory Card สังเกตดูดีๆเขาจะมีรูป Memory Card ให้นะครับคุณก็หันหน้าให้ตรงกับรูปนะครับแบบนี้ปกติผมส่องแล้วนะทองแดงอยู่ด้านล่างนะครับขั้วสัมผัสอยู่ด้านล่างเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยแล้วใช้เล็บค่อยๆจิกครับค่อยๆจิกจนดังแก๊กนะ
โอเคแล้วเขาจะไม่เด้งออกมาถือว่าเสร็จแล้วครับสามารถที่จะทดสอบเองได้ก่อนที่จะไปติดตั้งที่รถยนต์นะครับด้วยการใช้พอร์ตที่เป็นสายของเขาเองแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์มือถือก็ได้นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้สังเกตดูไฟขึ้นมาแล้วครับตรงนี้นะครับปกติเขาก็จะอยู่ท่านี้ให้วิชั่นโอเคมาแล้วครับถือว่ากล้องเริ่มทำงานแล้วนะครับถ้าเขาเจอเมมโมรีเขาก็จะเริ่มบันทึกเลยสังเกตดูไฟสีแดงนะครับถัดมาเป็นการโหลดแอปบนมือถือแอปที่จะใช้ก็จะเป็น Hi Dashcam ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะรูปร่างแบบนี้ผมโหลดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยโหลดก็เนี่ยครับสัญลักษณ์นี้นะครับผมเปิดใช้งานพอเปิดใช้งานเขาจะเข้ามาในหน้านี้นะครับแล้วหลังจากนั้น Add Device ครับหลังจากนั้นเขาบอกว่าต้องไปสลับให้มือถือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะซึ่งแน่ๆตอนนี้กล้องควรจะปล่อย Wi-Fi ออกมาแล้วนะครับเป็น AP Mode นั่นเองนะครับกด Connect เขาจะเด้งมาเองนะครับเด้งมาให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเขาจะบอกว่าให้คุณเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะคือตัวนี้นะครับ D1 Pro กดเชื่อมต่อได้เลยหลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ตามนี้แล้วก็เข้าร่วมครับโอเคเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมาได้แล้วนะครับรอขึ้นเครื่องหมายถูกสลับไปแอปนะครับตัวนี้ Wi-Fi Connect เชื่อมกล้องแล้วก็ Enter เข้าไปได้เลยนะครับเขาจะพยายามเชื่อมต่อกับกล้องก็คือกล้องตัวนี้นะครับ Activate now เราจะ Activate ใช้งานนะครับลองดูซิว่า Activate ได้ไหมนะครับซึ่งถ้า Activate เขาก็จะสามารถใช้งานฟังก์ชันได้นะครับผมก็จะ Activate นะแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ครับคุณสามารถตั้งรหัสผ่านเองได้เลยหลังจากที่กำหนดรหัสผ่านเองแล้วนะครับกดปุ่ม Activate ครับเพื่อให้กล้องเปลี่ยนรหัสผ่าน Wi-Fi เป็นตัวที่เราใส่ไปนะครับตอนนี้เขากำลังตั้งค่าอยู่สังเกตดูไฟกระพริบโอเคมาแล้วครับ Hikvision D1 Pro E368 นะครับพร้อมแล้วก็กด Connect Device โอเคมาแล้วครับเป็นตัวล่าสุดนี่นะครับสังเกตดูวิดีโอโอ้โหชัดดีตอนนี้เปิดกล้องขึ้นมาแล้วนะครับกล้องทำการบันทึกเขาจะบันทึกทันทีหลังจากที่รถสตาร์ทแล้วไฟเข้ากล้องนะครับเป็นการเปิดอัตโนมัตินะแล้วก็จะปิดอัตโนมัติหลังจากที่เราดับเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ไฟสีแดงกระพริบอยู่แสดงว่าบันทึกลงเมมโมรี่การ์ดอยู่นะครับผมจะลองเชื่อมต่อในการเชื่อมต่อเราจะต้องเชื่อม Wi-Fi กับ Wi-Fi ที่กล้องปล่อยออกมานะครับหลังจากนั้นก็กดเชื่อมต่อสังเกตดูครับภาพก็ถือว่าคมชัดดีระดับ 2K นะครับเขาจะคมชัดไกลนะรู้สึกว่าถอยออกมาก็ยังคมชัดอยู่นะครับก็ตามนี้ในการติดตั้งนะครับทั่วๆไปก็ให้คุณลอกฝั่งนี้นะครับที่เป็น before application ตรงนี้ออกมานะแล้วก็เอาฝั่งที่เป็นใสๆไปติดทั้งบนตรงนี้นะครับที่ผมติดเอาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้กาวส่องหน้าแปะอยู่จะได้ไม่ติดกับฟิล์มเวลาที่เราลอกออกก็ลอกเฉพาะแผ่นที่เป็นฟิล์มใสๆนี่ออกมาพร้อมกับกล้องเลยนะครับหลังจากนั้นก็แนะนำว่าให้เล็งก่อนนะครับเล็งแบบนี้เล็งมุมกล้องก่อนให้คุณเอากล้องมาทาบกับแบบนี้นะทาบไว้แบบนี้หาเอียงนิดนึงเพื่อที่จะได้มุมกล้องที่สวยงามแล้วก็ส่องมุมกล้องในมือถือนะครับพอส่องมุมกล้องเสร็จแล้วค่อยแกะกาวส่องหน้าแปะนะตอนนี้ก็ติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับกล้องก็บันทึกกระพริบสีแดงอยู่นะครับสามารถที่จะเห็นได้แล้วก็วิดีโอบันทึกเข้ากล้องแล้วนะครับผมใช้วิธีการเดินสายแบบนี้ส่วนสายคุณก็สามารถเปิดบริเวณนี้นะครับแล้วก็ลากได้เลยลากซ่อนไปที่ขอบกระจกนะครับทางไหนก็ได้ฝั่งขวาก็ได้หรือจะเป็นฝั่งซ้ายก็ได้นะครับของผมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เต็มพอสมควรผมใช้สายเก่านะผมเดินทั้งหมดแล้วนะครับตามนี้นะคุณสามารถแซะเพื่อที่จะลงมาตรงขอบกระจกได้เลยครับแซะแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับคุณสามารถแซะแบบนี้ขึ้นมาได้เลยแกะเนี่ยครับผมเดินไปแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ลงมาข้างบริเวณประตูทางซ้ายนะครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆอ้อมมาเข้าบริเวณนี้ตามความชอบเลยตามสะดวกนะครับรถแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันเอาตามความสวยงามนะครับสังเกตดูนะครับบริเวณที่เป็นตัวกล้องเนี่ยจะหมุนกลับด้านได้คุณสามารถหมุนย้อนกลับมาเพื่อจะให้มาส่องในห้องโดยสารก็ได้นะหมุนไปหมุนมาได้
แต่มันก็จะแน่นนิดนึงนะครับค่อนข้างแน่นพอสมควรถ้าเกิดว่าหมุนกลับมาเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงเยอะและอีกอย่างหนึ่งคือถามว่าควรไหมก็แนะนำว่าซื้อ2ตัวต่างคนต่างบันทึกดีกว่าบันทึกด้านหน้า1อันบันทึกในห้องโดยสาร1อันก็น่าจะดีกว่านะครับส่วนเรื่องที่เป็น parking mode นะครับตอนนี้ยังทำไม่ได้คุณจะต้องซื้อสายเพิ่มนะเพื่อเป็นสาย USB อาจจะเป็นชุดคิดของเขาเพื่อให้มาทำงาน parking mode แล้วเชื่อมต่อไฟให้ตลอดเวลาถึงจะทำงานได้นะครับถัดไปจะเป็นวิดีโอที่เอามาจากกล้องนะครับสังเกตดูภาพชัดเคลียร์ทั้งเฟรมเลยนะป้ายซอยถนนก็ชัดนะครับแล้วก็ป้ายหน้าร้านบริเวณทางขวากู๊ดเยก็ชัดนะชัดทุกอย่างเลยสังเกตดูป้ายทะเบียนคันหน้าก็ชัดเคลียร์มากๆทำได้ดีครับต้องบอกว่าเยี่ยมเลยภาพ 2K จากกล้องถือว่าชัดแจ๋วสังเกตดูไกลๆนะครับป้ายบริเวณทางแยกที่เป็นสีเขียวด้านบนนะครับก็ชัดนะแล้วก็รอสังเกตดูจะมีมอเตอร์ไซค์ผ่านเข้ามาทางขวานะครับถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วผ่านไปค่อนข้างชัดนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับตอนนี้ป้ายทะเบียนคันทางขวาข้างหน้าสีดำก็ชัดสังเกตดูมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมานะครับป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์ตรงนี้จับได้หมดเลยลองฟังเสียงจากวิดีโอบ้างนะครับจะเป็นเสียงสปอยหนังนะแต่ทว่าในตอนนี้มันดันเงียบเกินไปแล้วเขาตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมกับเดินไปตามท้องถนนในรถยนต์แต่ละคันนั้นเต็มไปด้วยศพเสียงจะค่อนข้างถือว่าชัดแล้วก็ฟังรู้เรื่องเลยครับเป็นเสียงในห้องโดยสารนะครับอยู่ที่นี่จากอะไรบางอย่างที่ฆ่าชีวิตของพวกเขาซึ่งมันก็ไม่มีเวลาแม้จะให้พวกเขาเดินทางกลับบ้านเลยทุกคนตายอยู่คาม้านั่งตายอยู่บนพื้นของโบสถ์หมายความว่าค่อนข้างถือว่าเยี่ยมเลยในการบันทึกเสียงตอนนี้จะเป็นภาพย้อนแสงนะครับย้อนแสงก็จะเห็นภาพเคลียร์แต่ว่าในมุมของป้ายทะเบียนคันหน้าอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่จังหวะที่ย้อนแสงเนี่ยแสงบังนะครับแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาคุณก็รอจังหวะก็ชัดอยู่ดีนะครับจังหวะที่ไม่ย้อนแสงก็ถือว่าโอเคนะครับภาพเคลียร์มากๆถ้าเป็นตอนกลางวันถึงจะเป็นภาพย้อนแสงแบบนี้ครับก็ยังเข้าใจรายละเอียดเห็นรายละเอียดปกตินะผมมองว่าก็เป็นเรื่องปกติถ้าย้อนแสงแบบนี้กล้องส่วนใหญ่ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับขอแค่รายละเอียดครบก็ถือว่าโอเคป้ายถนนป้ายโฆษณาข้างถนนได้หมดเลยตอนที่แสงเพียงพอแล้วก็เคลียร์ท้องฟ้าเคลียร์เนี่ยจะชัดมากลองสังเกตป้ายทะเบียนคันหน้าแล้วก็ภาพวิวทางขวาป้ายเซเว่นอะไรพวกนี้ครับถือว่าชัดแจ๋วครับตอนที่รถวิ่งด้วยความเร็วก็สามารถที่จะดูป้ายข้างทางได้ร้านข้างทางได้ตอนกลางคืนภาพใสเคลียร์มากชัดมากนะครับแสงพอดีเป๊ะเลยลองสังเกตแสงไม่มีแสงแยงตานะด้านบนก็จะมีแสงแต่ว่ารู้สึกว่าเขาตัดแสงได้ค่อนข้างเคลียร์นะครับสังเกตดูแท็กซี่ป้ายทะเบียนแท็กซี่จังหวัดที่อยู่ใกล้พอสมควรก็จะอ่านป้ายแท็กซี่ออกนะครับตอนนี้แสงค่อนข้างมืดพอสมควรแต่เขาก็ยังสามารถที่จะให้ความสว่างได้เนื่องจากว่ามีระบบเพิ่มแสงสว่างที่ดีมากนะครับลองสังเกตป้ายบอกทางด้านบนสีเขียวก็ชัดนะครับจังหวะนี้กำลังจะติดไฟแดงลองสังเกตป้ายทะเบียนแท็กซี่คันหน้านะครับพอเข้าไปใกล้ๆสามารถอ่านได้อย่างชัดแจ๋วเลยแต่ก็จะมีบางจังหวะที่ไฟผม2คันหน้าป้ายทะเบียนก็จะมีแสงสะท้อนนะครับนิดหน่อยลองสังเกตป้ายทะเบียนคันทางขวาก็ได้ครับยังชัดแจ๋วอยู่เลยถือว่าให้รายละเอียดได้ดีกล้องทำหน้าที่ได้ดีนะครับลองสังเกตป้ายทะเบียนแท็กซี่นะสีแล้วก็ภาพแล้วก็รายละเอียดครบครับวินาทีของป้ายไฟเขียวไฟแดงก็ชัดแจ๋วเป๊ะๆเลยจังหวะนี้ดูภาพข้างทางครับเป็นร้านอาหาร7-11เคลียร์รายละเอียดได้หมดนะครับกลางคืนถือว่าทำได้ดีถึงค่อนข้างดีมากเนื่องจากว่ากล้องเขาเป็นกล้อง 2K ฉะนั้นรายละเอียดย่อมสูงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติขอแค่ภาพเคลียร์ภาพชัดทุกอย่างก็ลงตัวครับผมจะขับด้วยความเร็วสูงขึ้นเพื่อที่จะดูว่ากล้องย้วยหรือเปล่านะครับลองสังเกตดูป้ายทะเบียนของคันทางซ้ายสีขาวก็ถือว่าเยี่ยมครับอ่านได้ป้ายบอกทางด้านบนถือว่าชัดแจ๋วนะครับแสงเยอะดีตอนนี้มีแดดก็เลยทำให้กล้องจับภาพได้ละเอียดมากนะครับสังเกตดูข้างทางดูถนนดูลายถนนไม่ย้วยนะครับถือว่าภาพคมชัดกริบเลยตอนนี้กำลังจะเพิ่มความเร็วมากขึ้นสังเกตดูป้ายทะเบียนคันหน้าก็เห็นแต่ไกลเลยนะครับคุณลองซูมดูผ่านวิดีโอนะจะเห็นรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะโอเคต้องขับไปใกล้นิดนึงให้อยู่ภายในเฟรมให้อยู่ภายในระยะก็จะเห็นรายละเอียดครบนะครับตอนนี้ลงสะพานมาแล้วครับจะเพิ่มความเร็วนะครับการเพิ่มความเร็วก็จะมีผลในเรื่องของภาพย้วยลองสังเกตป้ายบอกทางด้านบนถือว่าเยี่ยมครับตัวหนังสือชัดมากลองสังเกตป้ายทะเบียนคันหน้าก็ได้นะครับที่ผมกำลังจะแสดงลองอ่านป้ายโฆษณานะ
ตอนนี้ความเร็วกำลังเพิ่มขึ้นสูงน่าจะถึง100แล้วครับกล้องก็ยังชัดกริบอยู่ดีป้ายสะพานภูมิพล1ก็สามารถเห็นได้ชัดเจนลองอ่านป้ายทะเบียนคันทางซ้ายนะครับเดี๋ยวผมขับไปใกล้ๆลองอ่านป้ายทะเบียนแล้วก็ดูป้ายบอกทางสีเขียวทางด้านซ้ายบนนะชัดมากจริงๆนะครับถือว่าโอเคเยี่ยมเลยเป็นกล้องที่บันทึกภาพได้ละเอียดนะครับหลังจากที่ทดสอบแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมั่นใจที่จะใช้ที่จะแนะนำนะครับกล้องตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้อย่างคุ้มค่าราคาแค่ประมาณพันต้นๆเอง Hikvision ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างถือว่าเยี่ยมครับในมุมของการออกแบบกล้องทั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องอื่นๆในนาม Hikvision นะครับก็เอาของดีๆมาแนะนำประมาณนี้ท่านใดที่ต้องการกล้อง Hikvision รุ่นนี้ก็ตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับหากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ